ความกังวลต่อสถานการณ์ฝนและสถานการณ์น้ำจากอิทธิพลของพายุสองลูกที่เคลื่อนตัวในมหาสมุทรแปซิฟิกประชิดใกล้ไทยตั้งแต่ปลายสัปดาห์นี้ส่งผลให้สำนักทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนชต้องเร่งปรับแผนในลุ่มน้ำต่างๆเร่งพร่องน้ำพื้นที่ที่มีฝนตกหนักกักเก็บน้ำภาคเหนือภาคอีสานตอนบนเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเร่งระบายลุ่มน้ำฝั่งตะวันออกและลุ่มน้ำเพชรบุรีทางกรมอุตุนิยมวิทยากับสสนกก็คาดการเอาไว้ว่าตั้งแต่ปลายสัปดาห์นี้ต้นไปนะครับก็ยาวเลยนะกันยาตุลานะครับคงจะต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝนที่จะเข้ามาช่วงภาคกลางนะครับภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่างนะครับมาค่อนข้างพอสมควรนะครับและอาจจะมีโอกาสที่จะมีพายุเข้าด้วยคาดการณ์กรมอุตุนิยมวิทยามรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงขึ้นทำให้เกิดฝนตกหนักในพื้นที่ประเทศไทยฝั่งตะวันตกของไทยจึงต้องเร่งระบายน้ำจากเขื่อนแก่งกระจานให้ทันกับปริมาณน้ำที่ยังมีอยู่ส่วนภาคตะวันออกนำโมเดลเพชรบุรีมาใช้ผันน้ำเข้าทุ่งรับน้ำซึ่งเตรียมพื้นที่เกษตรกรที่จะเก็บเกี่ยวในช่วงของปลายเดือนกันยายนนี้มีการเตรียมเรื่องของพื้นที่ที่ต้องเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำรองรับน้ำหลากในกรณีที่ไม่สามารถที่จะระบายน้ำได้ทันนะครับเช่นทุ่งบางพลวงนะครับซึ่งประกอบไปด้วย3จังหวัดก็คือจังหวัดปราจีนบุรีนครนายกแล้วก็จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับมีพื้นที่สามารถรับน้ำได้ประมาณ400 กว่าล้านนะครับแล้วประมาณพื้นที่กี่ไร่นะ380,000 กว่าไร่นะครับอันนี้ก็สามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วเสร็จประมาณหลังวันที่15 กันยาปัญหาน้ำล้นสปินเวย์เขื่อนแก่งกระจานที่ผ่านมาจากการวัดปริมาณฝนจากพม่าแนวเทือกเขาตะนาวศรีไม่ได้ล่าสุดได้ติดตั้งเครื่องมือตรวจวัดปริมาณฝนแล้วพร้อมรับมือกับฝนระลอกใหม่เร่งด่วนหลังจากเกิดคราวแล้วที่น้ำเข้าเขื่อนแก่งกระจานวันเดียวประมาณ160 ล้านนะฮะตอนหลังได้มีการประสานให้สสนกนะครับนำเครื่องอุปกรณ์วัดน้ำฝนเนี่ยไปติดตั้งด้านตอนบนของพื้นที่รับน้ำของแก่งกระจานแล้ว2 จุดในเขตพื้นที่อุทยานเริ่มใช้งานได้แล้วครับมีการออนไลน์เรียบร้อยแล้วตอนนี้ได้มีการตรวจเช็คกันแล้วมีสามารถจะวัดน้ำฝนได้อย่างน้อยพยากรณ์ได้ล่วงหน้าอย่าง2-3 วันนะก็ถือว่าดีกว่าคราวที่แล้วน้ำเหนือในปีนี้ที่จะระบายผ่านสู่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาไม่น่าเป็นห่วงเหมือนปีก่อนเพราะได้วางแผนเพาะปลูกให้ทันช่วงเวลาเตรียมพื้นที่รับน้ำเอาไว้ขณะที่ภาคเหนือจะสิ้นสุดฤดูฝนปลายเดือนกันยายนนี้ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกอีสานตอนล่างจะหมดฤดูฝนกลางเดือนตุลาคม